รักหรือคืออะไรเรื่องสั้นแนววิทยาศาสตร์เขียนโดยไอแซค อาซิมอฟเล่าโดยพิชชีคุยกันก่อนเรื่องนี้ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนสักนิดย้อนหลังกลับไปในราวปี1938ถึง1939มีวารสารฉบับหนึ่งที่ผมไม่ปรารถนาจะเอ่ยชื่อมีปัญญาตีพิมพ์ต่อเนื่องกันได้ถึงราว 5-6 ฉบับวารสารฉบับนี้ได้ฉวยโอกาสต้านสีสันให้แก่นิยายวิทยาศาสตร์ในแนวลามกอนาจารพอนิยายวิทยาศาสตร์ในวารสารเล่มนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของความหื่นกระหายของสัตว์ประหลาดที่มีต่อหญิงสาวชาวโลกเรื่องส่วนใหญ่มักจะมีฉากฉีกเสื้อผ้าอวัยวะส่วนที่อยู่บริเวณหน้าอกมักจะทะลักทะเลนออกมามากบ้างน้อยบ้างเปรียบเทียบถ้อยความตามเสี้ยวของวงกลมสุดแท้แต่จะวงโค้งเท่าใดในที่สุดวารสารฉบับนี้ก็ต้องล้มหายตายจากไปหากไม่ใช่เพราะเรื่องทางเพศและความหื่นกระหายก็ต้องเกิดเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมักจะซ้ำซากและฝีมือการเขียนเลวร้ายเกินกว่าจะทนอ่านต่อได้นิตยสารที่ว่านี้ปิดฉากไปในคราวนั้นและมาเปิดฉากอีกครั้งในปี1960เมื่อวารสาร Playboy เห็นควรที่จะหยิบยกนิยายวิทยาศาสตร์มาล้อเล่นในบทความเรื่องสาวสวยเหยื่อของเจ้าตัวเมือก Playboy พยายามขุดค้นเข้าไปในนิยายวิทยาศาสตร์ขุยหาเรื่องใต้เข็มขัดให้จงได้แม้ว่าการค้นหาจะเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะหากจะไม่นับนิยายสำหรับเด็กแล้วจะมีก็แต่นิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเยาวชน Playboy ต้องการหาเรื่องทางเพศจากนิยายวิทยาศาสตร์เพื่อมาเขียนบทความให้ได้หลักฐานอ้างอิงก็คือการต้องไปคุยจากวารสารแหล่งเดียวก็คือวารสารปี1938ถึง1939ที่กล่าวมาแล้วนั่นเองซีน โกลสมิธบรรณาธิการแห่งวารสาร Amazing Story อ่านบทความเรื่องนี้แล้วรู้สึกเดือดดาลมากเธอจึงโทรศัพท์มาหาผมในทันทีและขอให้ผมเขียนบทความในชื่อเรื่องว่า Playboy และไอ้ตัวเมือกเป็นการเสียดสีบทความที่เสียดสีนิยายวิทยาศาสตร์ผมมีเหตุผลหลายประการที่พร้อมจะเขียนเรื่องนี้ในทันที 1. บก.โกลสมิธหน้าตาสะสวยพอที่จะอยู่หน้ากล้องได้ผมเห็นหน้าเธอแล้วก็ใจอ่อนทุกที 2. ผมถือว่านิยายวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เปี่ยมด้วยความสำคัญรู้สึกขัดเคืองที่วารสาร1938-39เปิดช่องให้ Playboy นำนิยายวิทยาศาสตร์ไปล้อเล่นได้ผมต้องการที่จะแหวงงับคืนสักแผล 3. คิดเขาโครงเรื่องที่จะเขียนออกมาได้แล้วดังนั้นผมจึงเขียนนิยายเรื่อง Playboy และไอ้ตัวเมือกออกมาในทันใดใช้ถ้อยความเดียวกันกับที่บทความ Playboy ยกมาอ้างเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงเอเลี่ยนที่มีความสนใจเรื่องทางเพศจะทำอย่างไรกับหญิงสาวชาวโลกในวงเล็บแท้จริงแล้วในตอนจบของเรื่องผมต้องการให้มีจุดจบไปอีกทางหนึ่งแต่คุณบอกก.โกลสมิธแอบเปลี่ยน3 พารากราฟหลังผมเห็นด้วยกับการแอบเปลี่ยนของเธอดังนั้นจึงคงส่วนท้ายของเรื่องซึ่งเป็นฝีมือของโกลสมิธเอาไว้มีการเปลี่ยนชื่อเรื่องมาเป็นรักหรือคืออะไรว่าไงฮิว เฮฟเนอร์ไอแซค อาซิมอฟรักหรือคืออะไรเขียนโดยไอแซค อาซิมอฟEP ที่1แทนนี่เป็นสัตว์คนละสปีชีส์นี่นะกามผู้บังคับการยานกระพริบด้วยความฉุนเฉียวก็ไม่มองสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งนำขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างอวัยวะรับภาพของเขาปรับความคมชัดสุดกำลังขยายจนกระทั่งปูดโปนยื่นออกมานอกเป้าแถบสีเหนืออวัยวะรับภาพเรืองแสงที่กระพริบปูบว่าโบแท็กระบายหายใจด้วยความโล่งอกรู้สึกสบายตัวไม่ได้กลับมาอ่านแถบสีสัญญาณแทนการอ่านคลื่นเสียงหาความหมายตลอดระยะเวลาที่ต้องซ่อนกลายเป็นสายลับอยู่บนดาวเคราะห์โลกต้องทนฟังคลื่นเสียงที่คนพื้นเมืองบีบผ่านหลอดคอเสียงระคายประสาทการได้กลับมาสื่อสารผ่านแสงกระพริบยังความอบอุ่นเหมือนการกลับคืนสู่เหย้าในกลุ่มดาวเพอร์ซิอุสอันไกลโพ้น
ไม่ใช่2 สปีชีส์หรอกท่านโบแท็กสนองรับผู้บังคับการญาติเป็น2 รูปแบบของสปีชีส์เดียวกันเหลวไหลมัน2 ตัวแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดไม่มีโซนคล้ายคลึงกันเหมือนชาวเพอร์ซิอุสแม้จะไม่น่าเกลียดน่าขยักขยแยงเหมือนพวกนอกกาแล็กซี่แต่พวกมันมีรูปทรงที่แน่นอนมีระยะให้เห็นแจ้งชัดแต่ไม่มีแถบสีแล้วมันพูดเป็นภาษาหรือไม่ได้แน่นอนท่านผู้บังคับการแถบสีของโบแท็กแตกประกายคล้ายผ่านแท่งแก้วปริซึมแสดงความไม่พึงพอใจที่ไม่อาจเปิดเผยได้รายละเอียดอยู่ในรายงานพร้อมมูลแล้วสัตว์ดาวเคราะห์โลกเหล่านี้พูดติดต่อสื่อสารกันโดยอาศัยคลื่นเสียงผ่านลำคอและช่องปากหากจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการกระแอมไอที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนผมเองก็เรียนรู้วิธีการเช่นนี้ได้ไม่เลวนะโบแท็กไม่พยายามซ่อนเร้นความปรีชาสามารถของตนเองแม้การร่ำเรียนจะยากลำบากแสนเข็ญอยู่สักหน่อยฉันคิดว่าน่าจะก่อให้เกิดอาการคลื่นเหียนปวดมวนท้องนะดูสิตาเป็นฝังแน่นในเบ้าตาของพวกมันดูแล้วน่าขยักขยแยงพอกันแถมยังมีสีเปลือกตาที่แต้มไว้เป็นวงใหญ่โตแต่ไร้ประโยชน์ใช้สอยนั่นอีกแกมั่นใจได้ยังไงว่า2 ตัวนี้เป็นสปีชีส์เดียวกันเจ้าตัวข้างซ้ายมือดูเหมือนจะเล็กกว่าแถมยังมีปุ่มงาหรืออะไรนั่นยืดยาวออกมาดูเหมือนมันจะป่องผิดที่ผิดทางนะมันทั้ง2ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับแต่สิ้นสติไปชั่วครู่พวกมัน2 คนได้รับการบำบัดทางจิตเพื่อสะกดความกลัวให้อยู่ในระดับต่ำสุดจะทำให้สะดวกในการศึกษาวิเคราะห์ได้ละเอียดถี่ถ้วนพวกมันไม่คาดพอที่จะเสียเวลาศึกษาวิเคราะห์หรือไม่ภารกิจที่เราต้องรับผิดชอบจำเป็นต้องตรวจสอบและสำรวจอีก5 ดวงใหญ่การรั้งสนามเวลาหยุดนิ่งกับที่สูญค่าใช้จ่ายมหาศาลฉันปรารถนาที่จะมุ่งหน้าเดินทางข้ามเวลาเพื่อที่จะร่างผอมเรียวอุดมไปด้วยเมือกของโบแท็กสั่นระรัวด้วยความกระวนกระวายลิ้นรูปกลวยของเขาแลบเข้าออกรวดเร็วก่อนจะตวัดไปเลียจมูกดั้งแบนราบตาที่เคยปูดโปนยุบจมลึกเข้าไปในเบ้าตามือที่มี3 นิ้วโบกย้อยๆแสดงอาการคัดค้านเต็มที่แถบสีกระพริบระรัวในย่านสีแดงเข้มกาแล็กซี่เป็นพยานท่านผู้บังคับการจะไม่มีโลกใดอีกแล้วที่เปี่ยมด้วยความสำคัญยิ่งกว่าโลกที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้เรากำลังเผชิญภาวะวิกฤตระดับสุดยอดก็ว่าได้สัตว์ที่มีชีวิตที่ยืนอยู่ต่อหน้าเรานี้อาจจะเป็นชาติพันธุ์ที่มีอันตรายที่สุดในกาแล็กซี่นี้ท่านผู้บังคับการเพราะว่ามันจะมีรูปแบบอยู่2 ชนิดนี้เท่านั้นฉันยังไม่เข้าใจอธิบายต่อสิเรียนท่านผู้บังคับการหน้าที่ของผมคือศึกษาวิเคราะห์ดาวเคราะห์ดวงนี้นับเป็นงานที่ลำบากยากยิ่งเพราะดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนมีเอกลักษณ์โดดเด่นจนแทบจะจับเขาไม่ได้เลยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือจะมีแต่สิ่งมีชีวิต2 รูปแบบนี้เท่านั้นเองบนโลกไม่มีคำจำกัดความหรือคำพูดใดๆของเราที่จะใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้ผมเพียงแต่เรียกพวกมันว่าสิ่งมีชีวิตประเภทที่1และประเภทที่2หากจะให้ผมใช้คลื่นเสียงที่พวกมันเรียกขานกันเจ้าตัวเล็กตัวนี้มันใช้ศัพท์เรียกว่าหญิงส่วนเจ้าตัวที่โตกว่ามันเรียกตัวเองว่าชายเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่า
พวกมันเองก็ยอมรับแยกแยะว่ามันสองประเภทมีความแตกต่างกันกามหน้านิ้วช่างเป็นการสื่อความหมายที่น่าขยักขยงเหลือเกินและถ้าจะต้องการผลิตตัวอ่อนออกมามันสองประเภทต้องสหกิจร่วมกันกามผู้บังคับการยานซึ่งกำลังยืดคอออกไปตรวจสิ่งที่มีชีวิตทั้งสองประเภทอย่างพินิจพิเคราะห์ด้วยความสนใจระคนความคลื่นเหียนรีบหดกลับมายืนตรงในทันใดนี่มันเรื่องเหลวไหลอะไรกันกฎพื้นฐานของการสร้างชีวิตใหม่ไม่มีอะไรมากไปกว่าการผลิตตัวอ่อนออกจากเซลล์ในสุดของตัวเราเองจะมีวิธีไหนที่จะให้ความหมายต่อคำว่าชีวิตได้มากไปกว่านี้แท้จริงแล้วเจ้าตัวเล็กจะเป็นผู้ผลิตตัวอ่อนแต่เจ้าตัวโตจะต้องร่วมสหกิจด้วยเสียก่อนทำอย่างไรหรือสำหรับเรื่องนี้ผมไม่มีโอกาสได้ศึกษาวิเคราะห์โดยตรงเพราะพวกมันถือเป็นเรื่องส่วนตัวแอบสหกิจกันในที่ลับตาการศึกษาทำได้โดยอาศัยแต่เพียงเขาโครงคลุมเครือที่มีเขียนไว้ในวรรณกรรมหลายต่อหลายแห่งแม้จะไม่มีการบรรยายกระบวนการไว้อย่างชัดเจนแต่ก็พอจะอนุมานออกมาได้กามสั่นหัวไปมาเรื่องพิรึกพิรันสิ้นดีการแตกหนอนับเป็นกระบวนการศักดิ์สิทธิ์สุดยอดแล้วหากจะมองเป็นเรื่องส่วนตัวก็เป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวที่ไม่มีใครอื่นสอดแทรกเข้ามาละเมิดได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบนดาวหลายพันหลายหมื่นดวงก็ล้วนแล้วแต่ใช้วิธีนี้ทั้งสิ้นการแตกหนอเป็นเรื่องสวยสดงดงามแต่นี่มันอะไรท่านผู้บังคับการท่านยังไม่เข้าใจครับวิธีสหกิจระหว่างสองประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการใดที่ผมยังไม่อาจทราบได้อย่างแจ้งชัดจะเป็นการผสมยีนเข้าด้วยกันแต่ละรุ่นแต่ละสมัยจะมีลักษณะใหม่เกิดขึ้นความผิดแปลกหลากหลายจะเพิ่มทวีคูณยีนที่แปรพันธุ์ในระบบแตกหนอจะกินเวลาหลายพันปีกว่าจะปรากฏแต่วิธีสหกิจนี้จะเร่งการแปรพันธุ์ได้ในแค่ช่วงชีวิตเดียวเท่านั้นนี่เจ้ากำลังพยายามจะบอกฉันว่ายีนของตัวหนึ่งจะแทรกเข้าไปร่วมกับยีนของอีกตัวอย่างนั้นหรือเป็นเรื่องเหลือเชื่อสิ้นดีนี่เจ้าไม่คำนึงถึงหลักกายภาพของเซลล์บางหรืออย่างไรแม้จะเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วครับท่านโบแท็กกลั้นหายใจตอบรู้สึกอึดอัดที่อวัยวะรับภาพปูดโปนถลนออกมาจ้องอย่างใกล้ชิดวิวัฒนาการบนโลกนี้ดำเนินไปอย่างบ้าคลั่งนานาสปีชีส์แตกผลิแข่งขันกันอย่างไม่หยุดยั้งเท่าที่มีการสำรวจแล้วมีสิ่งมีชีวิตราว 1.2 ล้านสปีชีส์ฮะ 10.2 สปีชีส์นะไม่ว่าเจ้าอย่าได้เชื่อบันทึกของคนพื้นเมืองให้มันมากนักเลยผู้บังคับการยานกระพริบแสงเย้ยหยันเรื่องนี้ผมยืนยันได้ครับท่านเฉพาะในอาณาบริเวณที่ผมลงไปศึกษาวิเคราะห์ผมพบเจอสิ่งที่มีชีวิตหลายสิบสปีชีส์เข้าไปแล้วท่านผู้บังคับการเรื่องที่น่าหวาดหวั่นที่สุดก็คือหากให้เวลาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้พวกมันจะสหกิจกันอย่างไม่หยุดยั้งจนได้ยีนแปรพันธุ์ที่ชาญฉลาดพอที่จะต่อกรกับพวกเราและเข้าปกครองกาแล็กซี่นี้ไว้ได้ในที่สุดแล้วไหลเจ้าลองพิสูจน์วิธีสหกิจให้ฉันประจักษ์เสียก่อนถ้าเป็นกระบวนการที่น่ากลัวดังที่เจ้าว่า
ฉันจะพิจารณาความเป็นไปได้ของทฤษฎีของเจ้าอีกครั้งแต่หากไร้ผลฉันจะไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องเลวไหลไร้สาระเช่นนี้อีกเราจะออกเดินทางต่อทันทีนั่นเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากผมพร้อมที่จะพิสูจน์ให้ประจักษ์โบแท็กกระพริบแสงในย่านสีเขียวอมเหลืองด้วยความกระยิมสัตว์โลกบนดาวเคราะห์ดวงนี้นับได้ว่าเป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดมากพวกมันสามารถคิดล้ำไปในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอาจจะเป็นเพราะพวกมันชาชินกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดต่อหน้าต่อตาอย่างรวดเร็วพวกมันสามารถรจนาวรรณกรรมที่กล่าวถึงการเดินทางข้ามอวกาศแม้พวกมันจะยังไม่มีความสามารถกระทำได้เลยผมได้แปลคำจำกัดความของวรรณกรรมชนิดนี้ไว้ว่านิยายวิทยาศาสตร์ในขณะที่ผมมีโอกาสได้ศึกษาวิเคราะห์บนดาวดวงนี้ผมได้ใช้เวลาศึกษานิยายวิทยาศาสตร์มาไม่น้อยผมพอที่จะสังเกตเห็นได้ว่าในความฝันและความมุ่งมั่นของพวกมันส่อให้เห็นพยานอันตรายที่พวกมันจะก่อให้เกิดในอนาคตและในนิยายวิทยาศาสตร์พวกนี้เองที่ผมพอจะได้เขาของกระบวนการสหกิจทำได้อย่างไรหรือแรกสุดที่ผมลงสู่ดาวเคราะห์ดวงนี้ผมไปเจอวารสารรายเดือนฉบับหนึ่งซึ่งบางครั้งก็มีการตีพิมพ์นิยายวิทยาศาสตร์แต่แนวทางของวารสารฉบับนี้มุ่งสรรหานานาสหกิจมาเป็นหลักแต่น่ารำคาญนะที่มันได้แต่บรรยายวกวนอ้อมค้อมพร่ำเสนอแนะแต่ไม่ได้เรื่องได้ราวชื่อของวารสารนี้ถ้าจะถอดเป็นแสงกระพริบก็คงพอจะเรียกได้ว่าผู้ชายขี้เล่นเจ้าสิ่งที่มีชีวิตที่รับผิดชอบออกวารสารฉบับนี้ผมพออนุมานได้ว่าไม่มีความสนใจในเรื่องอื่นใดเลยนอกจากเรื่องกระบวนการสหกิจมันได้เฝ้าขุดคุยค้นหาการสหกิจอย่างมีระบบและด้วยความสนใจเข้มข้นจะเป็นที่ลือเรื่องมีคราวหนึ่งที่มันหยิบยกฉากสหกิจในนิยายวิทยาศาสตร์ขึ้นมากล่าวผมเลยถือโอกาสใช้งานของมันติดตามหากระบวนการสหกิจในนิยายวิทยาศาสตร์แหล่งต่างๆจนกระทั่งพอจะวาดภาพได้ว่าแท้จริงแล้วการสหกิจจะดำเนินไปได้ในคันลองแบบใดท่านผู้บังคับการยานที่เคารพหลังจากที่ผมได้สาธิตกระบวนการสหกิจต่อท่านและเจ้าตัวเล็กนี้ผลิตัวอ่อนให้เป็นที่ประจักษ์แล้วผมใคร่ที่จะวิงวอนให้ท่านออกคำสั่งบัญชาให้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์และดาวเคราะห์เบื้องล่างนี้ให้สูญสิ้นไปไม่เหลือแม้แต่อะตอมเดียวเอาเถอะอย่ากระพริบปรามให้เสียเวลาไปเลยผู้บังคับการตอบด้วยท่าทางเหนื่อยหน่ายจัดการทำให้สัตว์ทั้งสองฟื้นคืนสติจะสาธิตอะไรก็รีบทำค่ะ